Владимирович Путин. С кем поздоровался Владимир Путин, до этого он пожал. Итак. Президента Российской Федерации. Уважать и охранять права, наблюдать и защищать Конституцию Российской Федерации, защищать суверенитет и независимость, безопасность. AFP และ RT รายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าพิธีสาบานตนเป็นผู้นำรัสเซียสมัยที่ 5 ที่ทำเนียบเครมลินในวันอังคารที่ 7 พฤษภาคมแล้วโดยพิธีสาบานตนของปูตินมีขึ้นในช่วงเช้าท่ามกลางแขกเรือคนสำคัญรวมทั้งเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆที่เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างไรก็ตามมีทูตจากฝรั่งเศสฮังการีและสโลวาเกียเพียงไม่กี่คนที่เข้าร่วมยกเว้นทูตจากสหรัฐสหราชอาณาจักรและสมาชิกส่วนใหญ่ของกลุ่ม EU ที่คว่ำบาตรไม่เข้าร่วมพิธีต่อการที่รัสเซียส่งกำลังทหารบุกโจมตียูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ทั้งนี้รัฐบาลรัสเซียจะลาออกหลังการทำพิธีเพื่อเปิดทางสำหรับการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากนี้ขณะที่ปูตินจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียต่อไปจนถึงปี 2573Итак, музыка, знакомая каждому, «Славься» композитора Михаила Глинки из заключительной сцены оперы «Иван Сусанин» редакции 1836 года. ปูตินวัย 71 ปีเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นสมัยที่ 5 ต่ออีก 6 ปีหลังจากที่นั่งเก้าอี้ผู้นำรัสเซียมาแล้ว 24 ปีถือเป็นผู้นำรัสเซียที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดหลังจากคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปอย่างถล่มทลาย 87.28% ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหลังเสร็จสิ้นพิธีสาบานตนปูตินได้กล่าวสุนทรพจน์ประกาศว่ารัสเซียจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อไปแม้จะผ่านช่วงเวลายากลำบากแต่หากร่วมมือร่วมใจกันรัสเซียจะต้องได้รับชัยชนะและผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้เพราะรัสเซียเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่พร้อมให้คำมั่นที่จะบริหารประเทศโดยยึดผลประโยชน์และความมั่นคงของคนรัสเซียเป็นหลักปูตินยังประกาศด้วยว่ารัสเซียพร้อมที่จะเจรจาพูดคุยกับทุกชาติรวมทั้งชาติตะวันตกซึ่งการตัดสินใจขึ้นอยู่กับชาติตะวันตกเหล่านั้นว่าต้องการจะเป็นมิตรหรือยืนยันจะกดดันรัสเซียต่อไป Мы уверенно смотрим вперед, планируем свое будущее, намечаем и уже реализуем новые проекты и программы, которые призваны сделать наше развитие еще более динамичным, еще более мощным. Мы единый и великий народ, и вместе преодолеем все преграды, воплотим в жизнь все задуманное. Вместе победим. ขณะที่นายอันเดรบิสติสตรีประธานคณะกรรมการแห่งมูลนิธิเพื่อการพัฒนาและสนับสนุนชมรมสนทนาวาลไดของรัสเซียให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทัสของรัสเซียถึงสุนทรพจน์การเข้ารับตำแหน่งผู้นำประเทศของปูตินว่าสัญญาณของปูตินนี้จะได้ยินไปถึงโลกตะวันตกซึ่งตอนนี้ชุมชนตะวันตกก็มีความแตกแยกมีการเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงระหว่างผู้ที่ตั้งใจจะหาทางแก้ปัญหาทางการทูตกับผู้ที่พยายามพัฒนาความรุนแรงให้ยิ่งทวีคูณด้วยการเพิ่มสบินทหารให้กับยูเครนโลกต้องมาเผชิญกับการอภิปรายที่ยากลำบากเกี่ยวกับวิธีการบรรลุสันติภาพความปรองดองและความปลอดภัยสำหรับทุกคนซึ่งในบริบทนี้เราต้องมีความเข้าใจให้ถึงคำพูดของประธานาธิบดีให้ได้โดยปูตินได้เน้นย้ำว่ารัสเซียไม่ปฏิเสธการเจรจากับประเทศตะวันตกแต่ทางเลือกเป็นของพวกตะวันตกเองว่าจะสานต่อนโยบายการรุกรานหรือจะมองหาเส้นทางเพื่อความร่วมมือขณะเดียวกันนายไอดินเซเซอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเมืองและนักเศรษฐศาสตร์ของตุรกีก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทัสเช่นกันว่าทั่วโลกต่างติดตามสุนทรพจน์ของปูตินท่ามกลางแรงกดดันและการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกโดยปูตินได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของประเทศที่ต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงมีความเป็นเอกภาพและเข้มแข็ง
และมีการปกป้องอธิปไตยของประเทศซึ่งรัสเซียก็สามารถจัดการให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้มากขึ้นและภาพลักษณ์ของปูตินก็พัฒนาขึ้นอย่างมากเซเซอร์กล่าวต่อว่าความแตกต่างที่สำคัญอีกประการหนึ่งในการกล่าวสุนทรพจน์ของปูตินก็คือการที่เขาไม่ได้ปฏิเสธความสัมพันธ์กับตะวันตกแต่เรียกร้องให้มีการเจรจาบนเงื่อนไขที่เท่าเทียมกันและบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งนี้ทำให้ตนนึกถึงสุนทรพจน์เก่าของปูตินที่เคยพูดไว้ระหว่างการประชุมความมั่นคงที่มิวนิกของเยอรมันเมื่อปี 2007 ครั้งนั้นปูตินกล่าวว่าโลกที่มีขั้วเดียวไม่มีอนาคตและจำเป็นต้องมีระเบียบโลกแบบหลายขั้วซึ่งในการกล่าวสุนทรพจน์ล่าสุดนี้ถือได้ว่าเป็นเครื่องเตือนใจอีกครั้งเกี่ยวกับหลักการของนโยบายต่างประเทศของรัสเซียที่เป็นในแนวพหุขั้วมีความร่วมมือในเอเชียกลางและเกี่ยวกับผลประโยชน์ด้านความปลอดภัยของตนบนเงื่อนไขระหว่างประเทศในปัจจุบันทั้งนี้ปูตินได้กล่าวถึงลำดับความสำคัญสูงสุดของประเทศเช่นความอยู่ดีมีสุขของประชาชนการเคารพประเพณีอันยาวนานของประเทศและการพัฒนาความร่วมมือกับนานาประเทศทั่วโลกซึ่งรัสเซียก็พร้อมสำหรับการเจรจาในเรื่องความมั่นคงและเสถียรภาพเชิงกลยุทธ์ขณะที่ทุกฝ่ายในการเจรจาควรมีความเท่าเทียมกันและเคารพผลประโยชน์ซึ่งกันและกันส่วนทางด้านประธานาธิบดีเชคโมฮัมเหม็ดบิน ซาเยด อัลนายานแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นผู้นำต่างประเทศคนแรกที่แสดงความยินดีกับปูตินเขาโพสต์ลงบน X เป็นภาษาอังกฤษอาหรับและรัสเซียว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรระหว่างประเทศในความพยายามที่จะเสริมสร้างการเจรจาการพัฒนาและความร่วมมือระดับโลกเพื่อประโยชน์ของทุกคนทั้งนี้อัลนายานยังเป็นหนึ่งในผู้นำต่างประเทศกลุ่มแรกที่แสดงความยินดีกับปูตินสำหรับชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนที่แล้วและในการพูดคุยทางโทรศัพท์กับปูตินเมื่อวันที่ 20 มีนาคมเขากล่าวว่าตั้งตารอที่จะร่วมมือกันต่อไปเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และรัสเซียมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ